บนโซเชียลมีการแชร์เตือนให้ระมัดระวังภัยจากอาหารสูญญากาศเพราะมีสภาพที่เป็นประโยชน์ต่อแบคทีเรียอันตรายซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังตกลงว่าเราต้องระวังภัยจากอาหารสูญญากาศจริงไหมครับจริงครับสูญญากาศเนี่ยโดยปกติเขาก็จะผลิตเป็นการถนอมอาหารให้อยู่ในภาชนะที่เขาจำหน่ายตรงนี้เนี่ยให้ได้ยาวนานขึ้นแต่ถ้าผลิตไม่ดีมีเชื้อโดยเฉพาะ Listeria monocytogenes เนี่ยมันก็คือจะเจริญได้แล้วถ้าเราไปเก็บในที่เย็นก็จะสนับสนุนให้มันแบ่งตัวเชื้อแบคทีเรียที่ว่านี้อันตรายยังไงครับ Listeria monocytogenes เชื้อตัวนี้เนี่ยต้องการอากาศน้อยในการเจริญสามารถแบ่งตัวได้เร็วกว่าเชื้ออื่นๆในที่เย็นเชื้อตัวนี้เนี่ยถ้ากินเข้าไปแล้วปริมาณมากเนี่ยมันก็อาจจะไปแบ่งตัวในร่างกายไปทำให้เกิดโรคถ้าเป็นผู้หญิงมีครรภ์ก็อาจจะแท้งลูกถ้าเป็นผู้หญิงมีครรภ์แล้วก็เด็กใกล้เกิดเด็กก็มีโอกาสที่จะเป็นไข้สมองอักเสบผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นผู้อ่อนแอทานอาหารที่มีเชื้อนี้เข้าไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นไข้สมองอักเสบได้ด้วยเหมือนกันแล้วเชื้อมันเข้าไปในอาหารที่บรรจุถุงสูญญากาศมาได้ยังไงครับอาหารที่แพ็คในลักษณะสูญญากาศเนี่ยถ้าผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานหรือว่ามีระบบการผลิตมีคุณภาพอย่างเช่น HACCP นะหรือว่า GMP ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นโรงงานที่ผลิตอาหารแล้วผลิตไม่ดีอาจจะมีเชื้อตรงนี้ปลอมปนได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าผู้บริโภคซื้อมาทานไม่หมดมือผู้บริโภคเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เอาเชื้อเข้าไปเก็บสะสมอาหารตรงนี้แล้วเราเก็บอาหารที่เหลือในตู้เย็นอีกเนี่ยเชื้อนี้ก็มีโอกาสแบ่งตัวในตู้เย็นได้เราเอามาทานอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็อาจจะเสี่ยงเพราะฉะนั้นในตู้เย็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยไปหมดส่วนที่สำคัญที่สุดคือกระบวนการผลิตต้องมีความสะอาดและได้มาตรฐานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอาหารที่แกะห่อแล้วแช่เย็นเก็บไว้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นถ้าทานอาหารในกลุ่มพวกนี้แล้วเนี่ยถ้าแกะห่อควรจะทานให้หมดภายในระยะเวลาที่เขากำหนด 1-2 วันไม่ควรมากกว่านั้นแต่ถ้าต้องมากกว่านั้นจริงควรจะเอาอาหารนั้นมาอุ่นด้วยความร้อนอีกสักครั้งข่าวดีคือเชื้อกลุ่มนี้ไม่ทนความร้อนครับไม่ทนความร้อนครับถ้าสามารถเอามาอุ่นได้อีกสักครั้งหนึ่งถ้าเราคิดว่ามันนานเกินไปแล้วเอามาประกอบอาหารเนี่ยด้วยความร้อนก็จะปลอดภัยแล้วอุ่นด้วยไมโครเวฟพอไหมครับได้ครับก็คือให้มีไอร้อนก็คือสูงกว่า60องศาก็สามารถฆ่าเชื้อตัวนี้ได้ดังนั้นอาหารที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คืออาหารที่กินเย็นหรือว่าต้องผ่านความร้อนไม่มากครับวัตถุดิบที่มีโอกาสจะปนเปื้อนของเชื้อนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนื้อสดผักสดพวกผลิตภัณฑ์นมซอฟต์ชีสอาหารที่จะต้องผ่านความร้อนแบบรวดเร็วเอาไปเก็บในตู้เย็นบริโภคหลังจากนั้นเลยพวกโคคัตมีพวกแฮมเย็นไส้กรอกก็มีโอกาสเสี่ยงถ้าการผลิตไม่มีสุขลักษณะที่ดีสรุปแล้วที่แชร์เตือนให้ระวังภัยจากอาหารสูญญากาศนี่เป็นยังไงครับเป็นข้อมูลที่ถูกต้องสามารถแชร์ต่อได้ครับเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงการเก็บรักษาอาหารทุกชนิดควรจะเคร่งครัดตามคำแนะนำนะครับและซื้อหามาอย่างพอดีพอควรสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์